เมฆถ่ายมุมนี้ขอบคุณมากเลยครับเท่าไหร่แล้วลูกในกล้องเนี่ยครับมันเป็นวิดีโอได้แต่เราต้องเอาคลิปเสียงไปใส่ ยี่ห้อบ้านแจ้บ้านแจ้บ้านแจ้